วิธีเปลี่ยนชื่อเพจใน Facebook ของเรานะคะให้ทุกคนเข้า Facebook ส่วนตัวนะคะจากนั้นกด3ขีดด้านขวามือบนที่ลูกศรชี้นะคะจากนั้นนะคะให้กดที่ลูกศรชี้นะคะก็จะมีชื่อเพจต่างๆของเราโชว์ขึ้นมาให้กดนะคะเพจที่เราต้องการจะเปลี่ยนรถจะเปลี่ยนเพจปูลินเจนนี่ตัวที่2เนี่ยนะคะรถจะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นนะคะก็กดเลยนะคะก็จะมาอยู่หน้าเพจนะคะที่เราต้องการเปลี่ยนชื่อเนาะให้กด3ขีดด้านขวามือนะคะแล้วกดที่คำว่าตั้งค่าเป็นรูปฟันเฟืองที่ลูกศรชี้นะคะแล้วก็เลือกการตั้งค่าเพจนะคะที่ลูกศรชี้เลือกที่ชื่อนะคะโปรลินนะคะเจนนี่เนาะก็จะเด้งมาหน้านี้ค่ะให้เรากดในช่องที่ชื่อโปรลินเจนนี่กดนะคะแล้วก็ลบชื่อเก่านะคะลบทิ้งให้หมดแล้วเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ค่ะจะใส่ชื่อ Rose DIY นะคะ5 minutes เนาะใส่ชื่อเสร็จนะคะกดตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงแถบสีน้ำเงินนะคะเขาก็จะให้เรานะคะป้อนรหัสผ่านด้านล่างนะคะที่ลูกศรชี้นะคะช่องนี้นะคะใส่รหัส Facebook ของเราแล้วกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะคะเขาก็จะบอกว่านี่นะคะชื่อใหม่ของเรานะคะอันนี้คือเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะในระบบให้กดลูกศรด้านซ้ายมือบนนะคะกดออกไปเรื่อยๆนะคะหรือว่าจะปิดหน้านี้ไปเลยนะคะแล้วเข้า Facebook ใหม่แล้วก็เข้าไปดูชื่อเพจของเรานะคะซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยถ้าเพิ่งเปลี่ยนแล้วยังไม่มีการเปลี่ยนชื่อนะคะก็ให้รอสักครู่นะคะสัก 2-3 นาทีแล้วค่อยไปเช็คนะคะซึ่งระบบอาจจะช้านะคะบางเครื่องแต่บางเครื่องก็เร็วนะคะเปลี่ยนแล้วก็โชว์เลยนะคะว่าเพจเราเนี่ยเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยนะคะหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยคำถามก็สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้รถนะคะขอบคุณค่ะ